บสบายดีทุกคนจ้าวันนี้เป็นบรรยากาศเอามากินเนาะตอนนี้ทุกคนยังสร้างจ็อกกี้วีเวอร์อีกแล้วมาด้วยจ้าทุกคนมื้อนี้น้องหิวข้าวแห้งด้วยจ้ามาได้กินข้าวเนาะข้าวเจ้าฮ้อนๆหากระหุงแล้วจ้ะกินกับยำทะเลรวมเส้นเคยเนาะวันนี้พิเศษอันนึงก็จะมีไข่ลูกทุกคนไข่ลูกจ้ะนี่เลยจ้าข้าวปุ้นสลัดกรอบมาทุกคนลงมือกินเลยจ้ะคุณสามีเดี๋ยวไข่ลูกจ้ะตัวบงโนอิ่มแล้วไข่ดาวไข่เหลืองลูกน้อยเนาะลูกมันเป็นน้อยลงเลยเธอกินเลยฉันไม่กินบลพาทุกคนเข้ากันขนาดตัดกรอบแต่เธอพอสักกรอบลองสำหรับติดเขาเขือม่วงจะกินไข่ไอ้สาดของใครอ่ะแม่อยากกินนี้นะกุ้งมันมีความหนาความตาจ้ะกินกับครอบครัวแม่รู้อยากให้คือเขาปุ้นมาครึ่งโลเลยบอกอะไรทุกคนน้ำปลาหมึกแม่รู้อยากกินตัวมันไม่ได้ตัวอะไรซิมเบิงเผ็ดบอกปูม้าหวานขนาดน้ำมันเริ่มมาแล้วบอกให้รู้ป่ะก็ดูจังเลยก็เบ็ดอะนะให้รู้สิยัวจ้ามีน้ำนี่
นางมาขุกน้ำดูเลยน้ำนัวเซฟ แซ่บขบ เซฟอร่อยจังเลยมา ตื่นโซ่ให้ เอาตูให้คุณพ่อกิน ส่วนไข่ลูกมันลูกสาวอ่ะ โอเค เพื่อรีบกินเจอ แต่ ข่าวเล เลิ ย กเกมในฉันจะไปดูการ์ตูน ข่าวเลย ฉันไม่ถ่ายเห็นพ่อดูแลว เจ้าค่ะไข่ลูกตัวเป็นด้านมันไข่ด้านมันจะคนเราเป็นแรกเราเป็นตอนนี้ก็กินเค้กกิน ไข่ด้านเลยค่ะบางคนอาจจะบ่มักไข่ด้านเนาะแต่ว่าข่อยชอบ
กินทำไมผักอันนี้ก็เป็นเวลาจะโมง3 โมงได้บอกมีตูนเลยข้าวสวยจนจะเป็นข้าวเลี้ยงแล้วจ้ะต้องใส่เกลียวกับเกลียวจะกินมันก็จะกินต่ำ ลงมาตรงนั้น ป่ามี่ ใช้ลูกมาจ้าหน่วยละ6,000มาหาหน่วยตัวเป็นเงินไทยก็สิประมาณเท่าไหร่จากบาท20ได้บ่เนาะหน่วย20 บาทตัวดินใช่กระปุ้นบ่อ๋อมันหลายครับมันมากินกูแดก
มันมากินจามปูกินเนี้ยเอาหอยไปส่งอ่ะ เอาแม่ เก็บหอยนามาได้บักกะลาทุกคนเต็ม2 คู่ต้มตำมะฮุง ไม่ทราบกันที่บอกทราบกันหมดไหม ซื้อมาแกงกระย่าง เอาไปสั่งป่ะไปสั่งทุนอ่ะหอยนาทุกคนตัวบอกก็ได้ไปส่งตลาดในบักละลายต้มเนาะจำแจวส้มกับตำบักหุ่งแซ่บเห็ดได้2 คู่ทุกคนกินครับ พอแล้วจะอิ่มพี่จ้าทุกคนจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้าเด้อขอตัวลาไปก่อนจ้ะเผ็ดแห้งแซ่บมาก บ๊ายบาย